ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงการสัมมนาเชียงใหม่สู่มรดกโลกนะคะในขณะนี้ก็ได้เวลาอันเป็นที่เหมาะสมแล้วดิฉันขอเรียนเชิญท่านอธิบดีกรมศิลปากรท่านอเนกศรีหามาศกล่าวเปิดโครงการเสวนาค่ะขอเรียนเชิญท่านค่ะที่โพเดียมค่ะขอประทานโทษนะคะขอเรียนเชิญท่านจุดธูปเทียนก่อนนะคะก่อนกล่าวเปิดนะคะProfessor Emeritus Atin Padus กาสุไลนาท่านปองพลอดิเรกสารอาจารย์พิสิทธิ์เจริญวงศ์ดร.หม่อมราชวงศ์รุจยาอาภากรท่านสวิตรีสุวรรณสถิตคุณอนันต์ลีตระกูลและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านสื่อพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านผมยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มากล่าวเปิดโครงการสัมมนาเชียงใหม่สู่มรดกโลกในวันนี้แหล่งมรดกโลกทางวัฒนธรรมของประเทศไทยมีทั้งหมด3แห่งได้แก่นครประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาเมืองประวัติศาสตร์สุโขทัยและเมืองบริวารและแหล่งโบราณคดีบ้านเชียงจังหวัดอุดรธานีซึ่งล้วนอยู่ภายใต้การบริหารจัดการของกรมศิลปากรทั้งสิ้นอีกทั้งในฐานะอธิบดีกรมศิลปากรเป็นกรรมการและผู้ช่วยเลขานุการคณะกรรมการแห่งชาติว่าด้วยอนุสัญญาปกป้องคุ้มครองมรดกโลกทางธรรมชาติและวัฒนธรรมและเป็นเลขานุการคณะกรรมการมรดกโลกด้านวัฒนธรรมกรมศิลปากรจึงมีหน้าที่ความรับผิดชอบโดยตรงในการปกป้องคุ้มครองแหล่งมรดกโลกรวมทั้งส่งเสริมและสนับสนุนการนำเสนอแหล่งมรดกวัฒนธรรมในประเทศไทยเข้าสู่บัญชีรายชื่อของคณะกรรมการมรดกโลกอันเป็นกลไกในการอนุรักษ์และคุ้มครองแหล่งมรดกวัฒนธรรมในระดับสากลในการนี้กรมศิลปากรได้พิจารณาข้อมูลความพร้อมในด้านต่างๆเช่นหน่วยงานที่รับผิดชอบเอกสารข้อมูลงานวิจัยที่มีอยู่แล้วซึ่งได้พิจารณาปรากฏว่าการเสนอโบราณสถานในเมืองเชียงใหม่ภายใต้ชื่อ Monument Site and Cultural Landscape of เชียงใหม่ Capital of ล้านนามีความพร้อมเป็นลำดับแรกๆในการที่จะนำเสนอเข้าสู่บัญชีรายชื่อชั่วคราวจากแหล่งมรดกวัฒนธรรมจำนวน14แหล่งที่มีคุณค่าความสำคัญสอดคล้องกับการนำเสนอเข้าสู่บัญชีมรดกโลกการสัมมนาในวันนี้จะเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การบริหารจัดการเมืองมรดกโลกส่งเสริมและประชาสัมพันธ์การนำเสนอเมืองเชียงใหม่เข้าสู่บัญชีรายชื่อของคณะกรรมการมรดกโลกโดยได้รับเกียรติจากผู้ทรงคุณวุฒิและผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์ในการนำเสนอแหล่งมรดกโลกของประเทศเข้าสู่บัญชีรายชื่อมรดกโลกซึ่งประสบความสำเร็จมาแล้วรวมถึงผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง
ในกระบวนการนำเสนอและประชาชนผู้สนใจทั่วไปในโอกาสนี้ผมขอขอบคุณวิทยากรทุกท่านที่กรุณาให้เกียรติมาร่วมเสวนาและผู้เข้าร่วมโครงการทุกท่านที่ให้ความสนใจในการจัดโครงการในครั้งนี้ผมเชื่อมั่นว่าผลที่ได้จากการสัมมนาในวันนี้จะเป็นประโยชน์และเป็นแนวทางในการที่จะเพิ่มเติมข้อมูลหรือแนวทางที่เหมาะสมให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นการเตรียมการนำเสนอเมืองเชียงใหม่เข้าสู่บัญชีรายชื่อของคณะกรรมการมรดกโลกครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งสำคัญแล้วก็กรมศิลปากรเองได้นำเสนอเรื่องนี้ไปที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งจะต้องมีขั้นตอนในการผ่านการประชุมคณะกรรมการอนุสัญญามรดกโลกแห่งประเทศไทยซึ่งมีท่านรองนายกรัฐมนตรีที่ได้รับมอบหมายให้ดูแลด้านสิ่งแวดล้อมเป็นประธานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมจะเป็นรองประธานนะครับซึ่งเมื่อผ่านกระบวนการนี้ก็จะนำเสนอเข้าคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาเมื่อผ่านคณะรัฐมนตรีแล้วก็จะนำไปสู่กรรมการศูนย์กลางมรดกโลกที่ปารีสนะครับผมหวังว่าการร่วมมือร่วมใจกันในการทำงานครั้งนี้ทั้งโดยจังหวัดเชียงใหม่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่กรมศิลปากรและท่านผู้เชี่ยวชาญด้านมรดกโลกเช่นอาจารย์สาวิตรีสุวรรณสถิตย์นะครับและผู้ที่มาร่วมเป็นวิทยากรครั้งนี้คงจะให้ข้อมูลให้แนวทางวิธีปฏิบัติในการดำเนินการทำ nomination dossier ต่อไปนะครับบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอเปิดโครงการสัมมนาเชียงใหม่สู่มรดกโลกและขอให้การจัดงานครั้งนี้ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกประการขอบคุณครับค่ะลำดับถัดไปนะคะจะเป็นปาฐกถาพิเศษโดย Professor Emeritus ดาติน ปาดูกา ซาติ สุไรนา อับดุล มาจิดค่ะซึ่งท่านเป็น Commissioner Heritage ของประเทศมาเลเซียนะคะการดำเนินรายการเนี่ยจะนำโดยดร.หม่อมราชวงศ์รุจยาอาภากรผู้อำนวยการศูนย์ภูมิภาคโบราณคดีและวิจิตรศิลป์แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือซิมิโอสปาฟาค่ะขอเรียนเชิญทั้งสองท่านขึ้นบนเวทีด้วยค่ะ
ครับท่านอธิบดีกรมศิลป์และท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน วันนี้เราก็โชคดีนะครับที่ได้มีเพื่อนเก่านะครับที่จริงหลายท่านก็รู้จักท่านสุไรนามาเป็นเวลานานแล้วนะซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญมากในเรื่องการดูแลรักษามรดกของประเทศมาเลเซียนะท่านมีประสบการณ์สูงในการศึกษาทางด้านโบราณคดีนะครับและได้นำเอาไซต์หลายอย่างน้อย2ไซต์ที่เดี๋ยวท่านจะพูดถึงนะครับมาขึ้นทะเบียนไปเป็นมรดกโลก Your position is exactly in the Ministry of Culture, right? In charge of heritage, right? It was until 3 months ago. Yeah, okay. คือที่มาเลเซียนี่เขาแบ่งงานเรื่อง heritage ไปเป็นงานหนึ่งเลยนะครับแล้วก็มีงานพิพิธภัณฑ์อีกด้านหนึ่งอันนั้นก็เท่ากับว่าท่านก็เป็นผู้ดูแลนะเรื่อง heritage ทั้งประเทศเลยนะครับแต่ตอนนี้so you retire or what do you call it change your position a little bit yeah? Yeah. แต่ที่สำคัญก็คือว่าท่านอาจจะไม่ได้ทำงานหรือทำงานกระทรวงน้อยลงแต่ว่าเป็นกรรมการ World Heritage นะครับเป็นกรรมการที่พิจารณาเรื่องทุกเรื่องที่จะต้องเข้ามาเสนอขึ้นทะเบียนเนี่ยนะมาเป็นเวลา2 สมัยแล้วนะครับแล้วก็ยังเป็นอยู่อันนั้นท่านก็รู้เรื่องดีมากเลยนะในเรื่องเกณฑ์เรื่องจะต้องทำอะไรบ้างนะฮะซึ่งผมคิดว่าจะมีประโยชน์มากต่อการทำงานของเรานะครับแล้วคงจะต้องอาศัยท่านช่วยให้คำแนะนำไปตลอดตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะผมหวังว่างั้นนะ I think we will need to have you around with us for a long time นะ depend on your experience so you have some slides to show us, right? Later. Okay, so what do you want to have the talk first? Yes. So what we'll do is to give time you to talk and then show a slide, and then I will ask you questions and open the floor for people to ask questions, and maybe we could link it up with Chiang Mai somehow. But we're not going to talk about Chiang Mai in this session. That will be later. Okay. So we're just learning from you. So please go ahead with your speech. Thank you very much, Dr. Rujaya. Distinguished honorable guests, distinguished participants, ladies and gentlemen, I would like to thank the organizers for inviting me to this meeting where there are so many experts here that I can see on the floor. Some of them my old friends, Kun Savitri, for instance, and also Kun Pisit, my old friends, and Kun Tarapong, and I also know Dr. Rujaya for several years. We met in my office. So it's a nice meeting of old friends, and like old friends, we are part of ASEAN, and I would like to share my experiences. But I feel very humbled because there are experts on World Heritage here today. So what I'm going to say may not be all that new. Yeah? In 2008, Malaysia earned an inscription for Malacca and Georgetown in Quebec. And I think Kun Savitri was there in Quebec at that time. And it became Malaysia's third UNESCO World Heritage inscription. That success was only the beginning and not the end of a country's responsibility. Thailand, with 5 World Heritage sites,
would agree with me that maintaining and keeping a UNESCO World Heritage inscription is not an easy feat. We all want to keep the inscription. We do not want our sites to be placed in the in danger list. Although being in the in danger list should be regarded in a positive manner according to UNESCO, it's just a wake-up call in order to bring a site back to its original state. The Philippines, for instance, had its rice terraces in the in danger list, and that was taken in a positive manner, and now it has been successfully nurtured back and is again on the World Heritage List. Ladies and gentlemen, a UNESCO World Heritage Site means national pride, as we are privileged to own a little piece of the Earth's history, to play a role in the story of mankind, to hold important evidence on human achievement and culture. And I think these are reflected in Thailand's 5 World Heritage inscriptions, where it shows that you play an important role in world history, in world culture, in the achievements of the world. So now you have several on the tentative list, and one more is going to be on the tentative list. So you're going to play an important role in the story of mankind. We also know that a World Heritage Site means an increase in national revenue. Thus, at the outset, we see 2 factors that have to be carefully balanced. 1, the protection of the site for future generations, and 2, the temptation to increase revenue to the maximum. Keeping a balance between these 2 factors is a nation's responsibility after receiving the much sought after UNESCO World Heritage inscription. We all realize that the path in the 21st century is a path that reads construction of buildings and transportation systems, reclamation of land, restructuring urban planning. All these can have a detrimental effect on any World Heritage city if they are not carefully considered. There should be room for change, and we should find that space so that the old can live in harmony with the new. This is easier said than done because the various pressures of power the various pressures from power blocks for development is usually greater than the pressure for heritage protection. In this equation, political will is the deciding factor. If development is not closely monitored, it can affect the outstanding universal value of the site and may jeopardize the inscription. The Department of National Heritage, which I was the Director General of until 3 months ago, represents the state party, and among our duties is to protect all inscriptions in the country. This means that we have to make sure
that the OUV is protected through overseeing project planning in the property and buffer of all the World Heritage Sites in the country. We have to make sure that the protection of OUV is on track and not derailed by development pressures. This is not easy because development is not just government projects to keep up with increasing population and increasing number of visitors, but it is also landowners seeking the highest and best use of land. Legal instruments and committees have to be put in place. A World Heritage Site office has to be established. A linkage between the World Heritage Office and